เราซื้อจะให้ลูกจดด้วยนะคะคนเก่งมาดูที่คำแรกกันก่อนเลยประโยคแรกกันก่อนเลยลูกในหน้าที่19นะคะซูมใกล้ๆก่อนนะเดี๋ยวลูกมองไม่เห็นนะคะเห็นไหมลูกเห็นครับ เห็นนะ เห็นแล้วครับ เดี๋ยวนะคะให้ลูกเขียนแปลความหมายนะคะในพื้นที่ที่ว่างๆได้เลยนะคะลูกนะลูกมาดูประโยคแรกก่อนค่ะประโยคนี้นะประโยคแรกประโยคที่1นะคะเขาบอกว่าเจ้อชื่อฉงเมาเจ้อชื่อฉงเมาแปลว่าอะไรคะลูกแปลว่าอะไรเอ่ยเขาเขียนอย่างนี้ มีแพนด้านี่คือหมีแพนด้าเห็นไหมลูกก็จะมีความหมายแปลมาให้ลูกแล้วเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมคะนี่คือมีเพนด้าครับคำอ่านไว้ให้นะคะ พวกมันคือพวกมันอาศัยอยู่ที่ประเทศจีนนะคะประโยคแรกนะลูกอ่านว่าเจ้อชื่อฉงเมาดูสัญลักษณ์ดูตัวอักษรเจ้อชื่อฉงเมานะคะถัดมาค่ะประโยคที่2ยาวหน่อยนะประโยคที่2นะคะลูกค่อยๆดูไปทีละตัวนะคะลูกดูคำนี้ก่อนนะคะคำว่าทาเมินนะคะทาเมินเราจะเขียนแบ่งขีดอย่างนี้ให้นะคะให้ลูกดูตามไปทีละตัวนะประโยคนี้ค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะคะทาเมินนะคะทาเมินแปลว่าพวกมันนะคะถ้าใช้กับสัตว์หรือว่าสิ่งของจะแปลว่าพวกมันนะคะแต่ถ้าเป็นคนเราจะใช้คำว่าพวกเขานะคะพวกเขานะทาเมินแปลว่าพวกมันนะลูกนะพวกมันนะคะทาเมินแปลว่าพวกมันนะคะถัดมาค่ะคำว่าเชิงหัวเชิงหัวนะคะเชิงหัวคำนี้นะลูกเชิงหัวแปลว่าอาศัยอยู่นะคะอาศัยอยู่เห็นไหมลูกดูตัวสอนด้วยดูตัวสอนจีนด้วยดูนะคะดูตามได้เลยนะคะถัดมาค่ะคำว่าจ้ายลูกจ้ายนะคะจ้ายคำนี้แปลว่าอยู่แปลว่าอาศัยนะคะแปลว่าอยู่หรือว่าอาศัยนะคะคำสุดท้ายค่ะลูกคำสุดท้ายนะคะตัวนี้สีส้มนี้นะคะคำสุดท้ายคือคำว่าจงกัวจงกัวนะคะจงกัวแปลว่าประเทศจีนค่ะลูกค้าแปลว่าประเทศจีนนะคะเราจะแบ่งเป็นสีไว้ให้ลูกดูเลยนะคะนะคะทาเมินแปลว่าพวกมันนะคะเชิงหัวนะคะเชิงหัวแปลว่าอาศัยนะคะอาศัยจ้ายแปลว่าอยู่ในแปลว่าอยู่นะลูกจ้ายแปลว่าอยู่หรือว่าอยู่ในนะคะส่วนคำสุดท้ายค่ะคำว่าจงกัวจงกัวคือประเทศจีนนะคะจงกัวคือประเทศจีนนะลูกนะทันไหมคะเด็กๆลูกทันไหมเอ่ยทันผมยังไม่ทันครับยังไม่ทันนะโอเคมูฮัมหมัดฮาบิบครับทันนะครับจะทำแบบเนื้อก่อนนะเป็นตรงนี้ก็ผมเฮ้ยnanti dapat waktu kedua boleh ikut aja น้องพิมทันไหมคะลูกทันครับก็ถามน้องพิมทันอุปกรณ์ก็ทันหนูไม่ทันทันไหมลูกวงศกรผมทันครับทันนะโอเคหนูไม่ทันค่ะหนูไม่ทันค่ะโอเคค่ะมาบอก
ประโยคที่หนึ่งนะคะทวนอีกรอบนึงนะใครที่เสร็จแล้วนะลูกนะประโยคที่หนึ่งนะคะเจ้อชื่อฉงเมาเจ้อชื่อฉงเมาเจ้อแปลว่านี่นะคะชื่อแปลว่าเป็นหรือว่าคือนะคะฉงเมาคือหมีแพนด้านะคะประโยคนี้ค่ะเจ้อชื่อฉงเมาแปลว่านี่คือหมีแพนด้านะคะถัดมาค่ะประโยคที่สองนะคะประโยคที่สองนะคะเราใช้สีนะคะแบ่งให้ลูกดูนะคะแบ่งให้ลูกดูนะตัวจีนพินอินแล้วก็ภาษาไทยนะคะจะเป็นตามสีเลยที่เราซื้อแบ่งไว้ให้นะคะมีทั้งหมด4สีด้วยกันนะคะสีแดงคือคำว่าทาเมินทาเมินแปลว่าพวกมันนะคะลูกสีม่วงนะคะถัดมาคือสีม่วงนะคะสีม่วงคือคำว่าเชิงหัวเชิงหัวแปลว่าอาศัยนะคะแปลว่าอาศัยนะลูกนะถัดมาค่ะสีฟ้าสีฟ้านะคะคือคำว่าจ้ายนะคะคือคำว่าจ้ายแปลว่าใช่เก่งมากค่ะน้องเพลงจ้ายคำนี้คือคำเดียวกันกับคำว่าจ้ายเจี้ยนนะคะจ้ายเจี้ยนแปลว่าลาก่อนนะคะคำว่าจ้ายคำนี้นะคะแปลว่าอยู่นะคะอยู่ในนะคะอยู่ในแปลว่าอยู่นะลูกนะคำว่าจ้ายนะคะส่วนคำสุดท้ายค่ะลูกที่เป็นขีดสีส้มเห็นไหมคะสีสุดท้ายคือสีส้มครับขอใบชีได้ไหมครับอะไรนะครับลูกขอใบชีได้ไหมครับได้ครับส่วนคำสุดท้ายสีส้มนะคะที่ขีดเส้นใต้สีส้มนะลูกนะเราอ่านว่าจงกัวจงกัวนะคะแปลว่าประเทศจีนนะคะแปลว่าประเทศจีนนะลูกนะทีนี้ลูกมาดูค่ะประโยคที่3ค่ะประโยคที่3เราซื้อขีดแบ่งไว้ให้ก่อนนะคะคำแรกค่ะคำว่าทาเมินนะคะทาเมินคำเดียวกันกับคำข้างบนนี้เลยแปลว่าพวกมันค่ะแปลว่าพวกมันนะคะทาเมินแปลว่าพวกมันนะคะถัดมาค่ะคำที่2คำว่าชื่อนะคะแปลว่ากินลูกแปลว่ากินนะคะชื่อนะคะชื่อแปลว่ากินนะคะครับโอเคครับคุณครูค่ะหนูเสร็จแล้วครับโอเคค่ะเสร็จแล้วเก่งมากค่ะส่วนประโยคสุดท้ายนะลูกคำสุดท้ายเลยนะคะท้ายประโยคสุดนะคะเราอ่านว่าจื้อจืดนะคะจื้อจืดนะคะจูจืดนะคะจูจืดนะคะแปลว่าใบไผ่นะลูกนะแปลว่าใบไผ่นะคะนะคะในหน้าที่19นี้นะคะเขาจะพูดถึงหมีแพนด้านะคะว่าหมีแพนด้าเนี่ยเขาอาศัยอยู่ที่ประเทศอะไรแล้วพวกมันเนี่ยกินอะไรเป็นอาหารนะคะลูกนะในหน้านี้นะคะเขาจะมันกินแครอทค่ะมันกินแครอทกินแครอทเหรอหัวเราะนะคะประโยคที่1เขาบอกว่านี่แพนด้านั้นคือหมีแพนด้าอะไรนะครับลูกนี่หมีแพนด้านั้นกินไผ่ใช่ครับหมีแพนด้ากินใบไผ่ครับลูกกินใบไผ่นะหรือว่าไข่ใบไผ่ลูกนะคะครูครับคุณครูครับทันไหมคะมีใครไม่ทันมีไหมคะลูกมีไหมเอ่ยไม่มีครับไม่มีครับไม่มีนะโอเคนะคะทีนี้เราซื้อจะมาเขียนนะคะคำอ่านนะคะคำอ่านของพินอินที่ลูกจะเจอกันในวันนี้นะคะคำแรกคือคำว่าทาเมินนะคะทาเมินนะคะในวงเล็บคำอ่านนะคะลูกมองเห็นไหมเอ่ยว้าวมองเห็นไหมเอ่ยไม่เห็นครับไม่เห็นนะเราซื้อเปลี่ยนสีนะคะงั้นผมมองไม่เห็นเราก็มองไม่เห็นมองเห็นค่ะสีนี้มองเห็นไหมคะลูกไม่เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับโอเคนะเห็นนะสีนี้มองเห็นนะลูกนะที่เป็นลูกศรอยู่เหรอ
ในวงเล็บนะคะลูกค้าในวงเล็บนะจะเป็นคำอ่านนะคะในวงเล็บนะอย่างเช่นคำนี้นะคะอ่านว่าทาเมินทาเมินนะคะพามันเห็นเลยสิทาเมินแปลว่าพวกมันนะคะพามันทาเมินครูครับพามันให้ลูกหาที่ว่างนะคะ เขียนนะคะพินอินแล้วก็คำอ่านลงไปได้เลยนะคะลูกนะนี่นะเขียนตรงนี้ก็ได้นี่พวกมันนี่คือพวกมันแบบนี้ที่เป็นนี่แล้วก็พวกมันตอนนี้นักกำลังเขียนพินอินอยู่โอเคค่ะเขียนที่นะคะแปลว่าพวกมันนะคะคำถัดมาค่ะคำที่ลูกเจอในวันนี้คือคำว่าเชิงหัวไอ้คุณครูกับเขียนเลยนั่นเห็นแล้วสีดำๆหัวเซ่ปนเกเรเตะใครมาปิดเขียนสิอะไรไม่รู้สิเลยอันสีดำนั่นน่ะมาเซ่ปนเกเรคำถัดมาค่ะคือคำว่าเชิงหัวนะคะเชิงหัวโอ้ยคุณครูจะเรียกทำไมเนี่ยเดี๋ยวลูกจะมองไม่เห็นค่ะเลื่อนให้เห็นชัดๆจะเลื่อนอยู่พอดีเลยนะคะคำที่สองคือคำว่าเชิงหัวนะคะในวงเล็บเราซื้อเขียนคำอ่านมาให้ลูกด้วยนะคะลูกจะได้อ่านนะเชิงหัวนะคะเชิงหัวแปลว่าอาศัยนะคะลูกนะแปลว่าอาศัยนะพ่อเขียนข้างล่างตรงนี้นี่เป็นญาตินี่เป็นญาติฝนตกครับครูฝนตกฝนตกเหรอแถวบ้านครูไม่ตกเลยอยากให้ตกจังบ้านผมก็ไม่ตกเหมือนกันไม่ตกบ้านหนูไม่ตกบ้านเราซื้อก็ไม่ตกนะคะบ้านผมก็ไม่ตกเหมือนกันครับครูไม่ตกได้คำที่สามนะคะลูกคำที่สามคือสีม่วงนะคะคือคำว่าจ้ายนะคะจ้ายแปลว่าอยู่นะลูกแปลว่าอยู่นะคะเช่นยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างคำว่าจ้ายเสวยเซี่ยวจ้ายเสวยเซี่ยวเสวยเซี่ยวแปลว่าโรงเรียนนะคะจ้ายเสวยเซี่ยวแปลว่าอยู่โรงเรียนนะคะหรือตอนนี้นะคะเราอยู่บ้านนะคะลูกเราอยู่บ้านนะคะจ้ายเจียจ้ายเจียนะคะแปลว่าอยู่บ้านนะลูกนะเจียแปลว่าบ้านนะคะเจียแปลว่าบ้านจ้ายเจียแปลว่าอยู่บ้านนะคะใช่ครับคำที่สามเสร็จหรือยังเอ่ยเสร็จแล้วค่ะยังค่ะซื้อว่าคนที่ผมมาอยู่ห้องผมเลยเอาเลือกเชิงหัวก่อนยังไม่เสร็จเลยนี่ใช่ไหมเขียนให้เสร็จก่อน เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเท่ากับพวกมันเสร็จแล้วครับเสร็จตั้งนานครับครับกับตรงนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วกับตรงไหนเสร็จตั้งนานครับแต่มันเสร็จแล้วนะลูกดูคำที่สี่ต่อเลยนะคะไหนครับนี่ครับลูกโอ้ยอย่าลืมนั่นไงอยู่นั่นเหรอครับใช่โบนหนึ่งเรียนมาหรอคุณครูอะไรนะครับถ้าอยู่ถ้าเล่นออนไลน์ถ้าเล่นออนไลน์น้ำนาหรอคุณครูครับก็แหวนก็ไก่
โคกไก่โคกไข่โคกขวดโคกไข่ทำไมมันยกคนเนี่ยวงกลมคำที่สี่สีแดงนะคะ ลูกคำว่าจงกัว จม จงกัว แปลว่าประเทศจีนนะคะ ประเทศจีนครับ ไม่ส่งเสียงดังนะครับ ลูกรบกวนเพื่อนที่เรียนอยู่นะครับ คุณครูครับผมเสร็จแล้วครับ โอเคครับ น้องเพลงทันไหมคะลูกเขียนทันไหมเอ่ย ท่านครับ ไม่ทันหรอคะ ท่าน ทัน เร็วกว่านะพี่เบลทำไมข้างล่างนี้มันต้องเขียนแต่ว่าได้เขียนไม่ถูกทำไปเหรออย่าดำมาวงเล็บเขียนตรงนี้ก็ได้ครูอย่าเลื่อนสิครับ ครับ ขอโทษครับขอเชิญให้เห็นชัดยิ่งขึ้นนะครับ รูปใกล้ๆนะครับ ทั้งหมดมี5คำนะคะคำที่1คือคำว่าทาเมินแปลว่าพวกมันนะคะคำที่2คือคำว่าเชิงหัวแปลว่าอาศัยคำที่3คำว่าจ้ายแปลว่าอยู่นะคะจ้ายแปลว่าอยู่คำที่4จงกัวแปลว่าประเทศจีนนะคะคำที่5คำสุดท้ายลูกคำที่5คำสุดท้ายนะคะคือคำว่าจื๋อนะคะจื๋อแปลว่าใบไผ่นะคะลูกจื๋อนะคะใบไผ่นะคะลูกนะนี่อะไรไม่มีเดี๋ยวเราครับโอเคครับเสร็จแล้วรอเพื่อนนะครับลูกเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับโอเคครับพี่เบล
ตัวนี้ได้เขียนไม่ถูกแล้ว เห็นว่าอะไรครูครับเสร็จแล้วครับ โอเคครับ มีใครยังไม่เสร็จมีไหมคะ มีครับ เอง ของครับยังไม่ ก เสร็จ รสกรโอเคครับ เสร็จแล้วครับยังเสร็ เส จ ร็จ แล้ว แล้ว ครับ เราเพื่อนครับ ครูครับค่อยต่อข้างบนได้ไหมครับเพราะว่าของผมไม่จุดแล้วอ่ะ ได้ครับลูก ตรงที่ว่างตรงไหนก็ได้ครับ ในหน้าที่19ลูกเขียนแทรกได้เลยครับ คุณครูครับเสร็จแล้วครับ โอเคครับ เสร็จแล้วรอเพื่อนนะครับลูกนะ โอเคครับ เพื่อนยังไม่เสร็จนะครับ แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะน้องเพลงรอเพื่อนนะคะ คนเก่ง คุณครูครับผมเสร็จแล้ว โอเคครับ คุณครูครับผมเสร็จแล้วครับ ครับใครที่เสร็จแล้วนะลูกเปิดหนังสือไปในหน้าที่21ครับ เปิดหนังสือรอเพื่อนคนที่ยังไม่เสร็จไว้ก่อนเลยนะคะ ไปที่หน้า21นะคะ ระหว่างรอเพื่อนให้ลูกดูนะคะ เหตุการณ์ในรูปภาพในหน้าที่21นะลูกนะ ดูซิว่าเด็กผู้ชาย2คนนะคะเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะลูกนะ ระหว่างรอเพื่อนนะคะ เสร็จแล้วครูนะ อันนี้นะคะ สมุดนะครับ หนังสือเล่มนี้ครับ สีเหลือง ครับ สีเหลืองเข้มเล่มนี้ครับลูก นี่ครับ ครับ แล้วก็เปิดไปที่หน้า21นะครับลูก ระหว่างรอเพื่อนนะคะ ให้ลูกดูนะคะ ภาพในเหตุการณ์จะมีเด็กผู้ชาย2คนนี้นะคะ ลูกดูซิว่าพวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะคะ ระหว่างรอเพื่อนๆที่ยังไม่เสร็จนะคะ นี่ครับ ครับ หน้า21ครับ หน้านี่หน้าไหนนะเมื่อกี้หน้าไม่บอก อยู่ข้างล่างครับ เลขที่หน้าอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ลูก เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ นี่นะครับ อยู่ข้างล่างนี้นะ เลขที่หน้านะครับ อ๋อมี หน้าที่เท่าไหร่ครับเราซื้อ หน้าที่21ครับ นี่ไง เสร็จแล้วค่ะ เล่มเดียวกันนี่แหละลูกนะ แต่ให้ลูกเปิดถัดไปในหน้าที่21นะครับ เอาดูก่อนว่าทำไมนี่ นี่งานนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ พงศกรเสร็จหรือยังครับลูก 21ดอกโฟ พงศกรเสร็จหรือยังครับ เสร็จแล้วเมื่อกี้ครับ โอเคครับ เราซื้อมาหน้าที่21เลยนะ 21ฟัง นี่แบบนี้ หน้าที่21นะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ค่ะลูก เห็นไหมเอ่ย เห็นครับ เห็นนะ แล้วลูกดูนะคะ แต่ละประโยคเขาจะมีหมายเลขกำกับไว้ให้ลูกด้วย เห็นไหมคะ มีหมายเลข1เลข2เลข3เลข4แล้วก็เลข5เห็นไหมเอ่ย เห็นครับ เห็นนะหมายเลขที่กำกับอยู่นะคะ ลูกเป็นการบ่งบอกว่าประโยคไหนใครพูดก่อนประโยคไหนนะคะใครพูดตามทีหลังนะคะ
สีแบบนี้ใช่ไหม เล่มสีเหลืองเข้มครับ สีเหลืองเข้มอ๋อนี่อยู่ตรงนี้เองเกมนี่ตรงนี้นี่ ครับหน้านั้นแหละนะครับทีนี้ลูกดูประโยคที่หนึ่งก่อนนะคะ ประโยคที่หนึ่งมีเด็กชาย2 คนนะคะกำลังดูท้องฟ้าอยู่ลูกเห็นไหมเอ่ย มันเจ้าใดนอนเห็นครับ เห็นนะ เห็นครับอีกซ้ายอีกสองใดนอนบ้าน เด็กชายคนนี้นะคะเขาถามว่าหน้าชื่อเฉินเมอหน้าชื่อเฉินเมอเฉินเมอคำนี้คือคำใหม่ค่ะ แปลว่าอะไร กันนะ แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าอะไร เฉินเมอแปลว่าอะไรนะคะ มีความหมายว่าอะไรนะคะ ประโยคนี้ค่ะ หน้าชื่อเฉินเมอแปลว่านั่นคืออะไรนะคะลุงนะ นั่นคืออะไรนะคะ ครูพระจันทร์มันไม่ใช่ก็คือ UFO UFO นี่ UFO นี่ก็จะประกอบมันนะให้เขียนเอาไหมไม่หรอก นั่นแหละคุณครูให้เขียนจะเห็นไหม ก็คือให้เขียนเหรอคะ ค่ะ เขียนเลยค่ะ น้องไม่เขียน คำว่าเฉินเมอนะคะเฉินเมอคำนี้เป็นคำศัพท์ใหม่นะคะ แปลว่าอะไรมีความหมายว่าอะไรนะคะลูกนะ เราซื้อไม่ได้ถามกับลูกนะ เราซื้อบอกความหมายอยู่นะคะลูกนะ ครูก็ถาม ไม่ได้ถามนะคะเฉินเมอนะคะเฉินเมอมีความหมายว่าอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะประโยคแรกนะคะลูกที่เขาบอกว่าหน้าชื่อเฉินเมอหน้าแปลว่าหน้าจำได้ไหมเอ่ยชื่อแปลว่าเป็นหรือว่าคือนะคะเฉินเมอคำสุดท้ายนะคะเฉินเมอแปลว่าอะไร เห็นอะไรสีเห ใคร ลื ย อก ง มือ นี่เหมือนเราซื้อไหมนี่ เหมือน นะคะ เราเขียนคำอ่านในวงเล็บให้ลูกดูแล้วนะคะเฉินเมอเฉินเมอนะคะ แล้วค่ะครูครับยังไม่เสร็จอีกครับ อะไรนะครับ ยังไม่เสร็จอีกครับ เขียนครับ อยู่ข้อสองแล้ว ข้อ2นะคะข้อ2ลูกดูก่อนนะคำว่าหน้าชื่อนะคะหน้าแปลว่านั่นนะ ครู คะ คะหนูเสร็จแล้วค่ะ ค่ะใครยังไม่เสร็จเขียนให้เสร็จนะลูก ส่วนใครที่เสร็จแล้วมาดูต่อประโยคที่2นะคะหน้าแปลว่านั่นนะคะชื่อแปลว่าคือชื่อแปลว่าคือนะคะ ส่วนคำสุดท้ายค่ะคำศัพท์ใหม่ตรงนี้คำว่าเฟยจีเฟยจีแปลว่าเครื่องบินนะคะเฟยจีคำสุดท้ายนะประโยคสุดท้ายเลยนะคะคำสุดท้ายนี่เลยนะที่เราซื้อขีดเส้นใต้สีแดงตรงนี้นะคะ อ่านว่าเฟยจีเฟยจีนะคะแปลว่าเครื่องบิน ไม่เป็นไร การเราเขียนภาษาอังกฤษก่อนได้ไหม แล้วแต่เป็นมันคือ พิธีเอามาทั้ง2 เล่มสิลูก เอาอันนั้นมาให้แม่ทั้ง2 อันเลยมา เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะโอ น้อง เค เขียนไหม อีกอันหนึงอีกอันหนึ่ง ขออันนี้ น้อง ไป เขียน สี ไหม ได้ไหม เขียนเหมือน คะ ที่ครูให้เขียนไหมครูให้เขียนไหมไม่ให้หรอ ครูคะขออนุญาตไปสีก่อนได้ไหม ไม่ คะ ได้เขียน ได้ค่ะ น้องจะรู้เหรอว่าคำนี้อ่านว่าเครื่องบินนี่ เครื่องเครื่องคุณครูครับเสร็จแล้วครับโอเคนะ โอเคครับ เมื่อไหร่จะนั่งเขียนเองอันนึง ประโยคที่1นะคะหน้าชื่อเฉินเมอ รู้ ห แล้ น้าว ชื่อเฉินเมอนะคะ ประโยคที่2หน้าชื่อเฟยจีหน้าชื่อเฟยจี ชื่อเฟยจีนะคะเฟยจี
เฟยจีแปลว่าเครื่องบินนะคะ เด็กผู้ชายเสื้อเขียวนะคะก็ถามก่อนว่านั่นคืออะไรน่าชื่อเฉินเมอนะคะ และเด็กผู้ชายที่ใส่เสื้อลายนะคะ ใส่เสื้อลายทางเขาเลยตอบว่าน่าชื่อเฟยจีน่าชื่อเฟยจีนั่นคือเครื่องบินนะคะเด็กชาย2 คนถามแล้วก็ตอบกันนะคะลูกนะว่านั่นคืออะไรนะคะ นั่นคือเครื่องบิน ฟังก่อนนะ นั่นคือเครื่องบินกดงานมันจะแคปหน้าจอ ทันไหมคะลูกทันไหมเอ่ย ทันค่ะได้เงินบาท มีใครยังไม่เสร็จมีไหมลูกตรงประโยคที่1ประโยคที่2น้องเพลงใช่ไหม เสร็จแล้วครับเสร็จค่ะ ยังไม่เสร็จโอเคค่ะ ผมเสร็จแล้วครับ โอเคครับ เสร็จแล้วโอเคครับเก่งมาก เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะโอเค เดี๋ยวก็ตรงนี้ก่อน สอง จ่องเบา สอง ใครเคาะอะไรเอ่ยไม่เคาะนะครับลูกนะ ต่อเลย ไม่ใครอ่ะให้ก่อนเอาล่ะ ใครเสร็จประโยคที่1ประโยคที่2แล้วนะคะ ลูกมาดูประโยคที่3เลยค่ะ ประโยคที่3ถัดมาเลยนะคะ เขียนประโยคที่3อยู่ ประโยคที่3เขาบอกว่าหน้าชื่อเฟยเตี๋ยหน้าชื่อเฟยเตี๋ยเฟยเตี๋ยคือ UFO ค่ะลูกภาษาจีนเฟยเตี๋ยแปลว่า UFO นะคะไม่เคาะครับลูกไม่เคาะครับ เดี๋ยวรบกวนเพื่อนๆครับ แม่ครับแม่ครับ หน้าชื่อเฟยเตี๋ยนะครับ ใครเขาอีกแล้วอ่ะคุณครูครับ งั้นเราซื้อขออนุญาตปิดไมค์ก่อนนะครับลูกนะ ครับ ค่ะ ใครเสร็จแล้วมาดูประโยคต่อเลยนะคะ ประโยคที่3ต่อเลยเขาบอกว่าหน้าชื่อเฟยเตี๋ยหน้าชื่อเฟยเตี๋ยหน้าชื่อแปลว่านั่นคือเหมือนเดิมค่ะ นั่นคือนะคะเฟยเตี๋ยเฟยเตี๋ยแปลว่า UFO UFO ที่มนุษย์ต่างดาวเขาขี่กันลูกเคยเห็นไหมเอ่ย นี่ไงในรูปนี่ นะคะ เสร็จแล้วครับคุณครู โอเคครับ แล้วค่ะ นะคะ เฟยเตี๋ยนะลูกคำอ่านนะคะคำว่าเฟยเตี๋ยแปลว่า UFO นะคะ เฟยเตี๋ยแปลว่า UFO นะคะทันไหมคะลูกประโยคที่3ทันนะคะมูฮัมหมัดครับครูจะปิดไมค์ลูกแค่คนเดียวคนอื่นไม่ต้องปิดเพราะไมค์ลูกรบกวนคนอื่นนะครับ เขียนนี่ยังอ่ะนี่ไม่เขียนที่ แม่เขียนสกิปเที่ยว เออ เดี๋ยวกินน้ำก่อน
เขียนนี้ จะทำไหนเลย อืม ใครเสร็จประโยคที่สามแล้วนะคะ ลูกมาดูประโยคที่สี่นะคะ จริงยังไม่เสร็จ ใครยังไม่เสร็จ สองจริงยังไม่เสร็จจริงอยู่ที่สองอีก อ้าวแล้วทำอะไรอยู่เราซื้อดูตั้งนานแล้ว กำลังทำอยู่กำลัง เรา ทำ ซื้ ช้า อลูกเห็นลุงเล่นอยู่ ไม่ ใครเสร็จประโยคที่สามแล้วมาดูประโยคที่สี่นะคะ ลูกๆค่ะ แล้ว ประ เสร็จ โย แล้ว ค ค ที่ รับ สี่นะคะ มีมนุษย์ต่างดาวเดินลงมาจาก ครับ เฟยเตี๋ยนะคะ มีมนุษย์ต่างดาวเดินลงมาจากเฟยเตี๋ยเดินมาจาก ครูครับ UFO ขออยากไปฉีดครับ ครับ อันนี้ไงเห็นแล้ว มนุษย์ต่างดาวนะคะ มนุษย์ต่างดาวพูดกับเด็กชายทั้งสองว่าหนีเมินเห่าหนีเมินเห่า ลืม หนีเมินนะคะ หนีเมินคำนี้แปลว่า พวกคุณนะคะ แปลว่าพวกคุณนะคะห่าวแปลว่า สวัสดีนะคะห่าวแปลว่าสวัสดีแปลว่าอะไรคะลูกประโยคนี้หนีเมินห่าวแปลว่าอะไรคะ สวัสดีพวกคุณเหรอคะ ถูกต้องค่ะน้องเพลงเก่งมากเลยหนีเมินห่าวสวัสดีพวกคุณนะคะ แล้วลงมา มาแล้วครับครู อืม คุณอ้วนจังมีคุณอ้วน ใครอ้วนล่ะเธอ หนีเมินนะคะ แปลว่าพวกคุณ คุณอ้วน นะคะห่าวลูกห่าว แต่มีคุณอ้วนเนี่ย ทาง ห่าวแปลว่า สวัสดี สวัสดีครับ นะคะมัน สอง ครับ คำนี้นะ ใช่ไหมนาง มูฮัมหมัดเราซื้อเห็นนะ ลูกมัวแต่เล่นลูกไม่จดเลยแต่ถ้าเราซื้อไปเร็ว เราซื้อจะไม่รอลูกนะ ยิงเสร็จตั้งนานแล้ว แน่ใจเหรอว่าเสร็จตั้งนานลูกเพิ่งไปเข้าห้องน้ำมา เราซื้อกำลังเพิ่งเขียน เราซื้อไม่เห็นลูกจับดินสอเลย แล้วก็เขียนแม่จะพอลบแล้วก็เขียนตรงนี้ลบตรงไหน เขียนว่าเขียนตามคุณครูค่ะ อย่าคิดว่าเราซื้อไม่เห็นนะมูฮัมหมัดเราซื้อเห็นนะลูกทำอะไรบ้าง ตอนนี้ลูกก็ยังไม่เขียนเลย ลูกกำลังโยนหมอนเล่นอยู่เลย เอาเนี่ย ส่วนต่อเลย นั่นหนึ่งขอเขียนสักจุดตั้งนึงแล้วทำไมมันเป็นแบบนี้ไม่ใช่เอาตัว ประโยคที่สี่นะคะ หนีเมินห่าวหนีเมินห่าวแปลว่า สวัสดีพวกคุณนะคะ สวัสดีพวกคุณนะคะห่าวคำนี้จำได้ไหมเอ่ยเราชื่อห่าว จำได้ครับ ชื่อห่าวแปลว่าสวัสดีค่ะคุณครูหนีห่าวก็ได้ใช่ไหมหนีห่าวแปลว่าสวัสดีใช่ไหมคะห่าวคำนี้คำเดียวกันเลยค่ะลูก แล้วไหนก็ตัวถึงตอนไหนก็เราลืมตัวนี้ตัวนี้ก่อน E ดอก M คำสุดท้ายค่ะลูกค่ะประโยคสุดท้ายประโยคที่ห้าแล้วนะคะ N แล้วก็เท่ากับ นี่เท่ากับก่อนนะเท่ากับแล้วก็ขนาดนั้น พวกคุณ พอไหม อ๋อ ประโยคที่ห้านะลูกนะ พวกคุ ป ณ ระโยคที่ห้าแปลว่าหนีห่าวหนีห่าวนะคะ มนุษย์ต่างดาวนะคะเขาทักทายก่อนว่าหนีเมินห่าวนะคะ เวลาเราตอบกลับนะ เวลาเราตอบกลับเราจะตอบกลับว่าหนีห่าวหนี ครูค ห่า รั ว บ นะคะ สวัสดี สวัสดีใช่ไหม คุณครูครับ เนี่ย ครับ ขอ ทำ ไป ไม่เสร็จ ขอไปขี่ได้ไหมครับ อะไรนะครับ ขี่ ถ้าเมื่อกี้ลูกก็ไปห้องน้ำแล้วลูกก็จะไปอีกลูกไป3 รอบแล้วนะเราซื้อนับอยู่นะ ก็ไก่ ไก่ ถ้าลูกลุกเข้าลุกออกแบบนี้แล้วลูกจะเรียนรู้เรื่องไหมครับมูฮัมหมัด ควาย ดูดิ รู้ยังไง ถ้าเราซื้อถามลูกตอบได้ไหม ละอุ ใช่ ละ ได้ถ้าเราซื้อถามลูกว่าหน้าชื่อเฟยจีแปลว่าอะไร
ประเดี๋ยวใช่ไหม ลูกก็ตอบไม่ได้ ไม่ต้องแบบนี้นี่เหรอ นี่ค่ะ ประโยคที่5นะคะ ประโยคนี้อ่านว่าหนีห่าวหนีแปลว่าคุณนะคะ เราซื้อขออนุญาตมาเขียนตรงนี้นะคะ ลูกเราซื้อเขียนไม่พอนะคะหนีนะคะคำนี้นะ แล้วก็น้องเขียนตรงนี้ให้เสร็จตรงนี้สวัสดีนี่ให้เสร็จวอแหวน โอแหวนแล้วก็อะไรเสืออะไรแล้วไม่ได้ บรรยากาศ แล้วก็สอ ดาว บ เสือ จะติด ใส่ พงศกรทันไหมครับลูก ก็เด็กเขียนแล้วเขียนก็หมด ทันแล้วครับ โอเคนะทันนะ ใช่ไหม สุภกรทันไหมครับ นี่คำนี้เห็นหรือยังคะไม่มี ไม่ทันครับอันนี้ ไม่ทันนะโอเคเราซื้อค้างไว้อยู่นะเราซื้อรอนะครับ ถามว่าตรงนี้ก่อนนะ เป็นอังกฤษก่อนแล้วลูก อังกฤษเขียนแล้ว นี่ ที่นี่หนูเอาเหรอ นี่มันแปลว่าพวกคุณ ต้องดู นี่ นี่ คำนี้ไงลูก เท่ากับ ต้องกลับไหน มัน สวัสดี เสร็จแล้วครับ ดี อ้าว คุณครูครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วโอเคครับ แค่คำนี้คำเดียวแค่คำหน้าคำเดียว อ้อ นี่มันเท่ากับพวกคุณ แล้วเด็ก แปลว่าพวก เรา คุ เด็ก ณ แล้วก็สลายไม่ต้องบอก คำหลังคือหาแปลว่าสวัสดี เข้า อ้าว เท่ากับพวกคุณเราเขียนแล้วไม่ต้องเขียน ไม่ก็แยกให้ไงเขา มอนกคู่ แยกให้ว่าเนี่ยมีมั เขีย น นผิดมิดไม่มีหัว เสร็จแล้วครับคุณครู เอาคำหลัง เขียนมุ้งไปเลย คำหลังแปลว่าสวัสดี มอนกคู่สระอา แล้วก็วอแหวน ใช่อ้าวเป็ด เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะโอเคค่ะ มีใครยังไม่เสร็จนี้ไหมเอ่ยสุภกรเสร็จหรือยัง ตอบ ยังไม่เสร็จครับ ยังไม่เสร็จโอเคเราซื้อรอนะครับ ส่วนใครที่เสร็จแล้วนะลูกดูภาพเหตุการณ์นะคะ ตอนแรกมีเด็กผู้ชายมองอยู่ท้องฟ้าด้วยกันอยู่นะคะ และเด็กผู้ชายเสื้อเขียวนะคะ ก็ถามเด็กผู้ชายเสื้อลายว่านั่นคืออะไรนะคะหน้าชื่อฉุนเมอร์นะคะ เด็กผู้ชายเสื้อลายเลยตอบว่าหน้าชื่อเฟยจีนั่นคือเครื่องบินนะคะ แล้วเด็กคนหนึ่งเฟยจีแปลว่าเครื่องบินลูกนะคะเห็นไหมคะ ประโยคที่2นะลูกนะเฟยจีแปลว่าเครื่องบินนะคะแต่ว่าถ้าประโยคที่3มีเด็กผู้ชายนะคะ เพิ่มมาอีกคนนึงใส่เสื้อสีเหลืองล้วนนะคะลูกเขาจะพูดว่าหน้าชื่อเฟยเตี๋ยหน้าชื่อเฟยเตี๋ยเฟยเตี๋ยแปลว่า UFO นะคะ UFO นะหรือว่าจานบินนะลูกนะนะคะจานบิน นะคะทีนี้นะคะมีมนุษย์ต่างดาวเดินลงมาจาก UFO เดินมาทักทายกับเด็กชายใส่เสื้อเขียวกับเด็กชายใส่เสื้อลายทาง2คนว่าหนีเมินห่าวหนีเมินห่าวแปลว่าสวัสดีพวกคุณนะคะเป็นการทักทายค่ะแล้วลูกดูที่รูปภาพสุดท้ายนะคะสรุปว่าเด็กชายนอนอยู่บนเตียงลูกคิดว่าเขาฝันไหมเขาฝันอยู่หรือเปล่าเหตุการณ์นี้ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เลย ไม่รู้อ่ะ เขานอนอยู่บนเตียงลูกดูสิ ฝั ภาพ น สุด ค่ะ ท้ายเขานอนอยู่บนเตียง เดี๋ยวหนูเขียนก่อนฝันค่ะ เก่งมากค่ะ คุณพ่อ เหตุการณ์นี้นะคะ คือเหตุการณ์ความฝันของเด็กชายนะคะ ที่กำลังนอนอยู่บนเตียงนะลูกในภาพสุดท้ายนะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็น ใน ค่ะ ภาพสุดท้ายนะคะ เป็นการบ่งบอกว่าเด็กชายคนนี้กำลังฝันอยู่นะคะ ว่าเขาเนี่ยได้ยืนคุยกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ได้เจอกับมนุษย์ต่างดาวนั่นเองค่ะ
อันที่ห้าเหรอครูครับ คำที่ห้านะคะ ประโยคที่ห้าหนีเห่าหนีเห่าแปลว่าสวัสดีนะคะ แปลว่าสวัสดี นี่เฮาสวัสดี หนีเห่าเราซื้อสวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีครับ คุณครูใช่ไหมหนีเห่าเรา ครับ ซื้ คุ อ ณครู อืมเขียนครูแล้วก็เท่ากับไม่ได้ไม่ อะไรเนี่ย คุณครูครับ ครับ ก็ถูกแล้วก็แบ ซื้อบ โท นั้ ร นก็ ศั ได้ พท์ไหม นะครับ มันเดี๋ยว อะไรนะครับ ลูก ถ้าเธอจะซื้อโทรศัพท์ไหม อะไรนะครับ โทรศัพท์ เราซื้อได้ยินไม่ชัดเลย นั่นน่ะแม่ดิงยังกำลังถ่ายอยู่โทรศัพท์ อ๋อ ไปไหม กำลังถ่ายอยู่ในโทรศัพท์ เราซื้อไม่ได้ใช้โทรศัพท์เลยเราซื้อใช้โน้ตบุ๊กกับ iPad ครับลูก เพลง iPad กับ iPhone ตัวเด็กค่ะ ไม่ใช่ทองอ่างสวัสดีลูกสะกดผิด จะต่อเสือ ก็ถูกแล้วสอเสือมันต้องมีตัวเด็กไงสวัสดี มันไม่ออกอ่าน คุณครูครับ ครั ถ้า บ เป็นออ่างก็ต้องสระอีไง ลองทำในสมุดใกล้ๆหน่อยครับ ไม่ต้องทำลงในสมุดนะครับ ลูก อันนี้ลูกเขียนลงในหนังสือเรียนของลูกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วค่ะ ขอดูใกล้ๆได้ไหมครับ อ่ะน้องเพลงเสร็จแล้วใช่ไหมคะลูกน้องเพลงกดออกไปพักได้เลยนะคะ คนเก่งวันนี้เราเรียนแต่เพียงเท่านี้นะคะ คุณครูคะผมเสร็จแล้วด้วย ใจเย็นค่ะ ออกได้เลยครับ ลูกออกไปพักได้เลยนะครับ ครับ ครับ